สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนน้ำดื่ม6ลิตรนะครับซึ่งเราได้ใช้งานกันหมดแล้วจะนำตัวแกลลอนนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับผมด้วยตัวเนื้อพลาสติกที่ยังคงดีอยู่ครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมมันลดกระบวนการทิ้งของขยะได้ในระดับหนึ่งครับโอเคครับช่วยกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนน้ำดื่ม6ลิตรครับผม